Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the 9th episode, last 4 sa pagtutok natin. Dito lang yan sa I Long Nai. Kung maalala nga natin, di ba, nung episode number 8 ay nagkita na nga sila ni Ayaret at ng tatay ni Shanai, ano, dun sa previous episode. Plus nagkaroon ng parang yung tinatawag na open house at nagkatagpo din si Inth at saka si Song. Correct me kung tama yung name. Oo, si Song Kwan, ayun. And then ito na nga tayo, syempre maraming nangyari din. Nakilala din natin, 'di ba, nung previous episode si FM. Uy, in fairness, may bago tayong karakter na nakilala na si FM. Pero, humantong syempre naman sa hindi inaasahan mula nga nung makita nga yung kapatid. Di ba? Kung hindi ako nagkakamali, parang sino nga ba to? Si Nomtam nga ba yun? I forgot that name. Oo, pero, ayun. Pero ito na nga, no, dahil humantong sa panibagong reconciliation, correct me kung tama, no, kung panibago nga ba to o humantong sa tinatawag na reconciliation process si Ayaret, no, matapos nga na masabing playboy masyado ayon mismo kay Shanai. Pero syempre hindi pwedeng matapos ang isang episode na walang nangyari. Ganoon naman lagi eh. Oo. Gano'n naman lagi. Hindi pwedeng matapos ang isang episode na walang nangyari. Kahit simulan na natin kagad-agadang ating pagtutok sa episode number 9. Na kung ano kayang kwento nitong episode number 9. Kaya tara na, simulan na natin kagad-agadang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play!เดินทางมานานหลายปีไม่เคยเจอใครที่คลิกสักทีฉันยังเชื่อว่ามันต้องมีคนที่พอดีกับฉันการเดินทางครั้งนี้ฉันว่าคุ้มและความเวลาก็คงสนุก Anong meron? 5 correct. Correct me nga, parang 5 ไอใช่ไหม years ago. เธอไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ รอพี่10อยู่เหรอ คุณรู้จักพ่อผมด้วยเหรอครับ ฉันรู้จักพ่อเธอ โจนาธฉันก็รู้จัก เราไปหาที่นั่งคุยกันหน่อยไหม Ito yung pinagmulan dun sa issue nga dun sa nanay. ฉันเป็นแม่แท้ๆของเธอ Wow. Biological mother. ไหนพ่อบอกว่าแม่ตายไปแล้วไง เมื่อกี้ไอ้พูดว่าอะไรนะ พูดเรื่องแม่อยู่ไง แม่อยู่หน้าบ้านเนี่ย Oh. แม่ คนที่พ่อเคยทิ้งไปไง พ่อจะโกหกผมทำไม พ่อยอมทิ้งครอบครัว เพื่อไปอยู่กับเจ้าหน้าได้ยังไง ไอยเรศ ทำไมต้องโกหกผม เราไปโกหกอะไรไอเรื่องที่บอกว่าแม่ไอตายงั้นน่ะเหรอหรือเรื่องไหน ก็เรื่องที่เจ้าแย่งพ่อไปจากแม่ไง Uh-oh. เจ้าอยากมีลูก แต่มีไม่ได้
ก็เลยแย่งผมไปจากแม่แล้วก็โกหกว่าแม่ตายคนที่ร้ายที่สุดก็คือเจ้าน่านไอขอโทษเจ้าหน้าเดี๋ยวนี้นะ เร็ว ราจินบอกไออย่างนั้นเหรอ Yun yung pangalan ng Rao. nanay. คนที่เลี้ยงดูไอมาตลอด ดูเลวขนาดนั้นเลยเหรอ Mhm. ไอ Ganyan kasi talaga sa una. 'Di ba? At saka tingnan mo yung itsura, 'di ba? Ano ba 'yan? Wait lang. Nabubwisit ako. Sumasabay. Pagka ganitong nagre-record ako, tiwala ako sa wisyo talaga. Sumasabay itong mga hinayupak na ito. Oo. Oh, by the way, highway. Si Rajin, halata naman sa itsura ni Rajin eh. Di ba? Yung pagka ewan ko lang kung maldita siya dito sa story na ito, pero kitang-kita natin siya nung previous episode talaga, di ba? Na parang nung niyakap yung tama ba? Nung niyakap yung kapatid sa labas, oo, parang may masamang balak. Di ba? O, tuloy tayo ก็ sa หมายจะดู kwento. ดีขึ้นเป็นกอง แต่สันดาน ยังหน้าขยะแขยงเหมือนเดิม ตลบตะแลง หลอกล่อ ถ้ามันกล้าเข้ามาเหยียบในที่ของเรา กล้ามายุ่งกับคนของเรา ระวัง ไม่ได้ตายดีแน่ เจ้าจะทำร้ายแม่หรือเจ้าเคยทำร้ายจนแม่กับแท้งผมใช่ไหม Ay, grabe. เจ้าไม่ต้องมาทำดีกับผมหรอกถ้าครั้งหนึ่งเจ้าอยากจะให้ผมตายอ่ะน่ารังเกียจไอ Oh, พอ shoot. ได้ละไอ พ่อไม่รักผมเหรอหรือว่าพ่อรักเจ้านานมากพ่อเลยสร้างเรื่องทุกอย่าง ให้มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องของเด็กนะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะโตพอที่พ่อจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ผมฟังอ่ะหรือว่าไม่มีวันนั้น 10 พอก่อน พอได้แล้วเราขอ ถ้าสิ่งที่เรากับ10ทำให้ไอมาตลอดมันไม่มีความหมาย ก็ไปให้พ้นหน้าซะ แล้วเลือกเอา ว่าอยากจะมีตัวตนแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าสิ่งที่เจ้ามอบให้ เป็นสิ่งจอมปลอมที่เจ้าสร้างขึ้นมา ผมก็ไม่อยากเป็น ทิอวดเก่ง ขอให้เจ้ามีความสุขกับสิ่งที่เจ้าแย่งมาแล้วกัน เด็กเดรัจฉานอย่าให้เราเห็นว่าสมสารกลับมานะ Kung tutusin guys, malalalim ang ginamit. Take 2. Oh. Ano yun? เด็กเดรัจฉานอย่าให้เราเห็นว่าสมสารกลับมานะ Imagine that 4 describing words was so deep talaga. Napakalalim. Di ba? Para sabihin kay Ayaret, 'di ba yung mga ganong salita talaga. Kahit ako nalalaliman ako doon sa mga sinabi 'di ba? So Dito merong quite emphasis doon sa flashback ha. ไอ อืม ลูกรู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงพาไอมาหาน้องที่นี่ ไม่รู้ครับ แม่ก็อยากให้ลูกรู้จักกันเอาไว้ อยู่กรุงเทพลูกจะได้มีเพื่อน แล้วก็จะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวด้วย ครับแม่ แต่แม่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่านั้น เรื่องอะไรครับ แม่อยากได้ไขกระดูกของไอเพื่อช่วยน้อง
ฮะ อะไรนะครับแม่ Yun lang. Para sa bone marrow naman. สวัสดีครับ Ay, อ่านั่นพ่อของจอมขวัญเขานะลูก เขาไม่พอใจที่มารู้ทีหลังว่าแม่มีลูกติดมาก่อน kaya pala ganun mambangga, no? นั่นน้องเหรอครับ แม่คะ นั่นใช่พี่ไอหรือเปล่าคะ ที่แม่เคยเล่าให้จอมฟัง Pero teka, diba? Wait lang. Kasi as far as I remember, parang gumaling ito eh. Parang gumaling yung condition niya dun sa previous episode, no? Hindi kaya, because of its successful operation kaya yon? Palagay nyo, diba? So tuloy tayo sa kwento. ใช่จ้ะลูก พี่เขาจะมาช่วยลูกแล้วนะ Hmm? พี่เขารับปากกับแม่แล้ว Look, ไอ้มานี่สิ มาทำความรู้จักกับน้องมาคุยกันก่อน sure ka? Sure kang tutulungan mo to? Well, bahala ka lang. สองคนพี่น้องคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่ออกไปคุยกับพ่อเขาก่อน นอนเล่นที่นี่มานานหรือยัง จอมก็เข้าๆออกมาเกือบปีแล้ว แต่เพิ่งมานอนจริงๆจังๆ แค่2 เดือนเอง นี่ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะสิ จอมจะไปได้ยังไงเล่า จอมเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย แค่หายใจเข้ายังเจ็บเลย แต่จอมอยากไปนะ จอมอยากเล่นกับเพื่อน พี่ไอซ์ช่วยจอมได้จริงๆใช่ไหม ไม่รู้อะ ต้องได้สิ แม่ไม่โกหกพวกเราหรอก ต้นไม้นี้เป็นเพื่อนคุยของจอม จอมให้พี่ไอนะ เพราะตอนนี้จอมมีพี่ชายแล้ว ไม่ต้องคุยเล่นกับต้นไม้อีกแล้ว Mm-hmm. ต้นแคคตัสเหรอ ใช่ ยินดีที่รู้จักนะ พี่ชาย พอได้ไปเจอผัวเก่ามาหน่อยเนี่ย Nako. นี่ เสียงแม่เนี่ย ที่ฉันหน้าระรื่นเนี่ยนะ เป็นว่าฉันหลอกไอเด็กเวรนั่นมาได้ต่างหากล่ะ และอีกอย่าง ฉันได้เอาคืนไอ้เจ้าหิงสวยนั่นด้วย Wow! ในที่สุดก็ถูก Gusto niya maghigante. ป่านนี้มันคงแช่งชักหักกระดูกว่าตัวเองพลาดท่าที่เอาลูกเสือลูกตะเข้มันเลี้ยง อย่าเพิ่งมาพูดดีกว่าเพราะมันช่วยได้อะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเซลล์มันจะเข้ากันได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้ขึ้นมาล่ะ คุณจะทำยังไงไอ้เด็กนั่นน่ะมันลูกคุณ แต่มันไม่ใช่ลูกผม Kahit na. ดังนั้นนะอย่าคิดเด็ดขาด ว่าจะเอามันเข้ามาในบ้านผม ลูกฉันจะเลี้ยงเองได้ ได้นั่นเหรอแต่อย่ามาใช้เงินผม นี่
คุณคิดว่าพี่สิบเขายอมให้ลูกลำบากเหรอเขารักลูกจะตาย แค่ฉันโทรไปกลิ้งเดียวเขาก็รีบโอนเงินมาให้ละพี่สิบเขา Nako. เขาไม่ชั่วเหมือนคุณหรอก ชั่วงั้นเหรอ Eh, bakit mo pa siya? Oh my gosh. เร็วๆ May kasalanan ka, no? ชายชุดชั่วอย่างผมอ่ะก็ถูกต้องแล้วนี่ นี่ถ้าพี่สิบเขาปันใจให้สักนิดหนึ่งอะฉันก็ไม่ต้องมาลงเอยกับคุณหรอก อ๋อนี่ที่แค้นเจ้าน่านมันเนี่ย ผมไม่ใช่เพราะเรื่องไอ้เด็กนั่นอย่างเดียวใช่ไหม Uh-oh. เป็นเพราะว่าไอ้ก่อนมันถวายชีวิตให้เจ้าน่านท่านนี่เป็นคุณเลี้ยงสิ ป่าเงียบไปเลยนะ รอคุณไหมเฮ้ย Patay. อยู่นี่ไงเด็กเว้น Ano? Sige. Narinig niya lahat. Deceiving is the issue here. พี่ไอ อืม แม่บอกว่าเซลล์ของเราสองคนเข้ากันได้ อืม พี่กลัวไหม กลัวอะไร ก็หมอเขาจะเจาะหลังพี่ ไม่ต้องกลัวเลย แต่จอมกลัวว่ามันจะเจ็บ ระวังเจ็บกับตาย ก็เลือกเอา ถ้าหาย ไว้เราไปช่วยกันปลูกต้นแคคตัสนะ เอาให้เต็มบ้านไปเลย So may pinanggalingan pala talaga tong flashback na to, ha? And within just 17 minutes from what I'm looking is all part of the flashback. 'Di ba? Oh. ได้เวลาละ คุณเคยให้ชีวิตกับผม วันนี้ผมให้ชีวิตกับลูกสาวคุณ ถือซะว่าหายกัน ต่อจากนี้ไป ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก Yun lang. Kaya pala talaga matindi ang galit ni talaga, no? Ni Ayaret kay Rajin. Ito yung sa bone marrow transplant para kanino to? Para kay Jom Kwan. At hindi to alam ng tatay, ha? Hindi to alam ni Sib. Oo, hindi alam to ni Sib, hindi rin to alam ni Jiaonan. 'Di ba? Itong ginawa niya na tawag dito, yung bone marrow transplant. Para kanino nga ba to? Para sa kapatid sa labas kung tawagin. Oo. Oh shoot. So tama nga yung sinabi, it is just to choose between the death and the pain. 'Di ba? Sa senaryo na ito. ขอโทษนะครับ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมหลงทางครับ โทรศัพท์ก็ไม่มี เลยอยากขอยืมโทรศัพท์โทรหาที่บ้านหน่อยครับขอบคุณครับ Buti pa yan si Bebe Girl, ang bait. Hindi ka tulad ng isa, Diyos ko.
Sinupladuhan? Kaloka.พ่อมารับผมกลับบ้านหน่อยได้ไหม ผมอยากกลับบ้าน อยู่ตรงหน้าปากซอยร้านอาหาร ที่พ่อพาผมกับเจ้าน่านมากินครั้งก่อนนะครับ ที่ขึ้นมากรุงเทพ พ่อจะมารับผมจริงๆใช่ไหม ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ไอ้พ่อผมขอโทษครับพ่อ ขวัญเลยขวัญมาทำไมพ่อมาเร็วจังครับ จากน่านวันนี้ไม่กี่ชั่วโมงเอง พ่อลงมากรุงเทพวันเดียวกับนี่ไอมาแล้วกะว่าจะมาตามลากตัวกลับบ้านพ่อขอเจ้านานมันนะว่าอย่าห้ามถ้าพ่อจะใช้ไม้เรียวตีอ่ะ ตีเลยครับ ผมผิดเอง พ่อเลิกคิดจะตีไอตั้งแต่หาไอไม่เจอแล้วโทรหาราจินเขาก็ไม่บอกเอาไอไปซ่อนไว้ที่ไหนอ่ะเจ้านานตามไปบ้านท่านทูตอาละวาดซะเละเทะเลยก็หาไอไม่เจอจนไอโทรมาหาพ่อเนี่ย เจ้าน่านมาด้วยเหรอครับเจ้าน่านครับ ผมขอโทษครับเจ้า ผมผิดไปแล้ว ผมมันเด็กไม่ดีเลยอ่ะ ผมขอโทษ Parang maiiyak tuloy dito. รังเกียจเราก็ไม่ต้องมากราบ เก็บไว้กราบแม่มันเกิดเกล้าที่รักนักหนาเถอะ ผมขอโทษครับเจ้า ถึงยังไงก็แก้ไขอดีตไม่ได้ ที่เราเลี้ยงไอมาไม่ดีหรือยังไงอ่ะ ถึงได้หนีออกมาแบบเนี้ย จะหาว่าเราทวงบุญคุณก็ได้นะ แต่สิ่งที่ไอทำอ่ะ มันเรียกว่ากตัญญู ผมขอโทษครับ ผมหูเบา ผมเชื่อเขามากกว่าเจ้าเจ้าน่านเขาหลอกผมอ่ะ เขาแค่ต้องการเลือดเนื้อของผมเพื่อยื้อชีวิตของลูกสาวเขา ผมไม่ได้รักเขาเลย ผมรักเจ้าน่าน ผมรักเจ้าน่านกับพ่อ ลูกมันเป็นอะไร ลูคีเมียครับ เขาต้องการไขกระดูกของผม เราให้มันไปหรือยัง ให้ไปแล้วครับ เราเลี้ยงของเรามาไม่เคยตีให้ราคายกล้าดียังไงมาทำกับคนของเราแบบนี้ 10 พาไอไปโรงพยาบาลจะตายซะก่อนได้เห็นความพังพินาศย่อยยับของพวกมัน Grabe to. Alam kong flashback scene o present time. Wait lang. Nako, nagigigil ako. Wag ganon. Charot lang. Tuloy tayo sa kwento. Uy, Ay, nangangaga. เนี่ยนะหนูเนี่ยก็มึงชอบกัดกูอ่ะ กูก็แค่อยากรู้ว่าเวลากัดคนอื่นมันรู้สึกยังไง แล้วเป็นไง ก็เค็มๆดี Ay, naalatang ka pa niyan, ah. Di ka nasarapan, no? Pero nasarapan din niya sa kagat. ประตูห้องมันเปิดอ่ะ ปกติ กูไม่เคยเห็นมันเปิดเลย กูเปิดให้แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดอ่ะ ห้องเก่าเจ้านานเขา เอาไว้เก็บพวกหนังสือของพ่อ กับเครื่องดนตรีอ่ะ พ่อบอกว่า
มีความทรงจำกับเจ้าน่านในนั้นเยอะ เดี๋ยวนะ แสดงว่าเขาเป็นพี่น้องกันถูกปะเพราะย่ามึงแต่งงานใหม่กับพ่อของเจ้าน่านอะ ถ้าตามลำดับญาติอ่ะก็ใช่ แต่พี่น้องที่ไหนอ่ะจะสักชื่ออีกฝ่ายไว้กลางหลังตัวเบ้อเริ่ม อืม พ่อกูสักชื่อน่านเกล้าไว้กลางหลังเลย นี่เขาเป็นแบบ กูกับมึงเหรอ เป็นอะไร แบ อื บ ม รักกันอะ รักแบบไหน อาจาร แบบคนรักไง กูไม่ได้หมายถึงพ่อกับเจ้าน่าน กูหมายถึงมึงอ่ะรักกูแบบไหน รักแค่ไหนด้วย เบอร์เซลส์เฮ้ยอ่ะ กูขอไปดูห้องนู้นดีกว่า ไปดิ โอ้ว้าว ทำไมถึงมีซออู้อยู่ตรงนี้อ่ะ อันอื่น ก็เป็นเครื่องดนตรีสากลหมดเลยนี่ เจ้าน่านบอกกูว่า ถ้ารักใครอะให้สีซอให้ฟัง เดี๋ยวกูจะสีซอให้มึงฟังก่อนเพลง สีซอให้กูฟัง มันแปลกๆไหมมึง Abi, I'm here if you need me นะ นี่เลยมันไส้ เจอเลย ขยันทำงาน Nagpapakilag na naman kayo. Ayan, yan. Yan, iwasakitan yan ha. Sige. พี่ไอพี่ไอ Oo. ใครมาวะ กูก็อยู่กับมึง จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ Oo nga, sino yung dumating? พี่ไอพี่ไอนี่จอมเอง Ah, si Jom Kwan. Si Jom Kwan. น้องมึงนี่หน้าคล้ายมึงเหมือนกันนะ แต่แต่งตัวอย่างกับตุ๊กตาลูกเทพ ที่บ้านมึงไม่เคยเล่นบาร์บี้ใช่ไหมไม่เล่นบาร์บี้ด้วยเล่นตุ๊กตาลูกเทพ Ay, grabe siya. ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หว่ามึงจอมใช่ไหม Oo. ที่ไหนนะ ไอ้ไหน Yes. มีอะไรป่ะมึง ไม่มี งั้นให้น้องเข้ามาในห้องไหม ไม่ดีหรอก Uy. จอมขวัญมาไหม จอมมีเรื่องจะปรึกษาพี่ไอ Ay, okay. ฮะใจเย็นนะ กลับบ้านไหมอันนี้แม่เป็นห่วงหมดแล้วมั้ง แม่กลับ ถ้าพี่ไอไม่ยอมคุยกับจอม กลับไป พี่ว่าจอมลงไปรอข้างล่างที่ร้านเดิมก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่กับพี่ไอตามลงไปนะ Mas mabait pa yung jowa kaysa dun sa kapatid sa labas. นี่เลยมึงอะ Ito บ้าน na. กูไม่ถูกกับบ้านนั้น แล้วกูก็สัญญากับเจ้าหน้าไว้แล้วด้วยว่ากูจะไม่ยุ่งกับครอบครัวนั้นอีก
จะต้องมีกี่เรื่องที่กูไม่รู้เกี่ยวกับมึง คือ 4-5 ปีก่อนน่ะกูเพิ่งรู้ว่ากูมีแม่ Ayan, yun yung nasa timeline kanina dito sa episode, พอจบเรื่องกูเลยตัดขาดจากแม่เลย แต่จอมนี่แหละมันพยายามทำให้กูกลับไปคืนดีกับแม่ แต่มันไม่ใช่ไง กูผิดมากเหรอทำไมกูต้องสนใจคนที่ไม่ได้รักกูด้วย กูเข้าใจแล้วไม่ต้องเล่าต่อแล้วกูเบื่อดราม่าแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูจะอยู่ข้างๆมึงเองนะ Oo, yan tayo eh. Yan ang supportive. Yan ang supportive. Supportive talaga, no? Ano kayang kukonsulta sa พี่ไอ kanya, นะ no? คะ ไม่ลงมาด้วยกันเหรอ ไม่ว่างอ่ะ นั่งก่อนสิ It's a trap pala talaga. Buti na lang si Chennai ang bumaba. Tuloy tayo sa kwento. สวัสดีครับ ฉันลาจิน แม่ของไอเร่ตกลงนี่ไอเขาไม่ลงมาใช่ไหม งั้นฉันฝากถุงขนมจีบนี่เขาหน่อยก็แล้วกัน ครับ Ito na lang left ang itataas ko. เธอชื่ออะไรนะ เห็นจอมขวัญบอกว่าชื่อไน ไหนครับฉันไหน Oh. ไม่น่าคล้ายเจ้าน่านเนอะฉันเห็นเธอเดินมาทีแรกนี่ตกใจเลยนึกว่าเจ้าน่าน แต่พอเห็นใกล้ๆแล้วก็ ไม่เห็นจะเหมือนเลย ครับ ไอเคยบอกไว้ เธอเป็นอะไรกับไออะอยู่ห้องเดียวกันแบบนี้นี่ คงจะไม่ใช่เพื่อนธรรมดาละสิ Wow, ang labo ng doubt mo, ha? Alam mo, pati ako nagigigil na rin ako sa'yo, ha? Ang labo ng doubt mo, te. Oo, tuktukan kita dyan sa doubt mong yan. Same room. Tandaan natin, ha, nasa same room lang sila, pero ang tingin niya, normal friend. Tayo sa kwento. ผม Kasi แค่นี้ Raji. ใช่ไหมครับ งั้นผมขออนุญาตกลับขึ้นห้องก่อน ช่วงนี้มีสอบ ต้องเร่งอ่านหนังสือครับ ฉันสั่งให้เธอเลิกกับไอเร่ Wow! Decision ka? Decision? You have to? Wow! Nyemas ka ng tao. Wow! Wala, demonyo ka. Decision ka. Wow! Wow! Woohoo! Mapapaselebrate ako ng should old acquaintance be. Lecheng to! Why do you have to do that? Huh? Do you want me to kick into your brain? Do you want me to kick your brain? Diyos ko, gusto mong sipain ko yung utak mo pakaliwa para wala kang kanan. Gusto mo mangyari yun, te, ha? Diyos ko, pambira ka. Yan ang ayoko talaga, no? Yun yung ayoko talaga, na may taong desisyon na, maghiwalay kayo ng asawa, ng jowa mo. Hiwalayan mo ang anak ko. Di ba ginanon? Hiwalayan mo ang anak ko. Bibigyan kita 10 milyon. Sige, okay. Pero hindi, alam nyo, ito tactic lang to, ha? 10 million para makipaghiwalay dun sa jowa. Pero hindi alam ng nanay nung anak na nagkabalikan kayo. Pwedeng tactic yan. Paniwalain naman minsan ng mga yung mga kontrabidang nanay, yun pa yung mga paniwalain eh. Real talk lang, ha. Totohanin na natin tong rant na ito, ha. Pasensya na po, ha. Kaya si Rajit, ewan ko ba kung anong pinapaandar ni Rajit, is it something that is common to a homophobic
'Di ba na parang kumbaga dun sa GMMTV siya yung siya yung sino nga ba yung kontrabida sa Tonhon? Oo, gusto ko malaman ha. Oo, sino nga bang kontrabida sa Tonhon Chonlati? Oo. Hanapin ko nga yung name niya. I forgot that name eh. Si ano ba to? Hindi si Pang eh. Si yung isa pa. Oo. Si Pang, best friend niya yun. Si Amp. Ayun, si Amp. 'Di ba? Parang si Amp lang pala si Rajin. Pero in different scenario. Oo. 'Di ba? Ito kasi yung si Amp kasi as a student siya. Si Rajin parent talaga. 'Di ba? Na hiwalayan mo ang anak ko. Bibigyan kita ng 10 milyon. Pero ang iaabot sa'yo ng bangko 10,000 lang. 'Di ba? Kagaguhan yan. Sorry. By the way, highway mga friend, mga B, ayan. So yun na nga. Malapit na tayo. It's after this video is the beginning of the last 3 episodes natin. Sa pagtutok natin dito lang yan sa iLove Pero kung narinig natin kanina yung mga 4 describing words kanina, no, yung parang arrogant, egoistic, 'di ba? Ungrateful, tapos yung ignominious, 'di ba? Talagang alam niyo yun, guys, nakakasakit sa ulo pakinggan, pero maiintindihan niyo yan talaga kasi ganun kasi kung ituring yung kanyang anak-anakan eh. I'm pertaining to Jiaonan. Ganun kasi niya kung ituring na yung kanyang anak-anakan na syempre parang tunay niya ring anak talaga. Pero alam niyo yun, sabihin natin dun sa POV ni Raji, nagginamit lang talaga literal si Ayaret for that bone marrow transplant. Ginamit lang talaga para sa bone marrow transplant na hindi mo talaga na 'di ba kaya nga nagtataka nga ako kanina kasi parang nagulat siya like, gagawin ko 'yun? Parang teka lang. Am I sure with that? Parang ganun yung nakita natin kanina eh. Na parang gusto niyang mag-hold back. 'Di ba? Parang gusto niyang kumabig paatras. 'Di ba? Para sa alam mo 'yon, para hindi matuloy yung gusto niya. 'Di ba? Yung gusto ni Rajin para kay Ayaret na mag-bone transplant, which is sa totoo lang guys, very painful yon. Pero ito nga no, ano ba talaga? Hindi kasi 'di ba yung tinanong nga natin kanina, 'di ba? Ano ba talaga yung ipapakonsulta talaga? Is it consulting for reconciliation or consulting na magsama sila sa iisang bahay kahit galit na galit si Ayaret? 'Di ba? So tapos diba, talipandas talaga tong babaeng to. May umandar pagkatalipandas ng ng Raji na yan. Ako, by the way, highway mga friend, mga bina ko, yan na muna ang ating komentaryo sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Choose to love, choose to fight for what is right, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. At kung kayo man ay nakatutok sa Patreon, ito po ang NS on Patreon. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!